สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ คลิปนี้นี่ก็บอกตรงๆนะครับไม่คิดว่าจะได้วาดให้มันจนครบเลยนะครับ วาดไปวาดมานี่ผมวาดซีรีส์นี้เกือบหมดแล้วนะครับนั่นก็คือสปีกเกอร์แมนนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมยังไม่ได้วาดนะครับก็วาดซะเลยครับก็แบบนี้เลยครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมแล้วก็มีวงกลมเล็กๆเป็นน็อตอยู่ข้างในแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เติมไปครับเป็นมุมกล่องเหลี่ยมแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเฮดโฟนนะครับหรือหูฟังนั่นเองตัวนี้นี่ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับนี่ตรงนี้เป็นหูฟังขีดโค้งๆสวยๆครับโค้งให้มันดีๆขนานกับเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่มันก็จะได้โค้งแบบขึ้นรูปเลยอย่างนี้แล้วนี่คือโครงอนาโตมีอนาถานะครับเวลาผมวาดเนี่ยผมวาดสามารถวาดได้ท่าทางอย่างที่เราคิดนะเพราะว่าเรามีโครงอนาโตมีที่เป็นของเราเองแล้วเนี่ยนี่ครับผมก็วาดท่านี้เลยครับท่ากระเด้าอากาศนั่นเองครับ บอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับนี่บอกได้เลยนะครับไม่มีใครวาดท่าเต้นท่านี้แน่นอนนี่สำหรับสปีกเกอร์แมนเวอร์ชันสกายก็จะท่านี้เลยนะครับโคตรเท่นี่คือการแค่ล่างโค้งนะครับแค่ล่างโค้งนี่ผมก็สะท้านแล้วครับสำหรับท่านี้ครับโอ้โหผมเป็นห่วงเลยนะว่าเอวมันจะหลุดเนี่ย แล้วนี่ก็คือปกคอเสื้อนะครับแล้วก็เติมเน็กไทไปแบบนี้เลยนี่มันก็ต้องพิ้วอย่างนี้ครับสำหรับสปีกเกอร์แมนตัวนี้นี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับเน็กไทก็จะเป็นรูปวงกลมแบบนี้เลยมันจะค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแบบนี้เลยปึ๊บไปค่อยๆเติมไปครับไม่ต้องรีบนี่แค่นี้เราก็ได้เน็กไทลายวงกลมสุดแสนสวยแล้ว ต่อไปเราก็เป็นเสื้อสูทนะครับนี่เสื้อสูทผมก็ผิวแบบนี้เลยครับเอวคอดแล้วก็มาบานตรงนี้แบบนี้นะครับสองด้านนี่แค่นี้ก็เขาคงความเท่มาแล้วครับนี่สปีกเกอร์วูแมนของผมนี่ลำวงฟอนต์เล็บไปแล้วนะครับ ส่วนสปีกเกอร์แมนของผมเนี่ยมาเหนือเลยครับ มาด้วยท่าเด้าอากาศเลยทีเดียวนี่ ดูท่าครับโคตรจะมั่นใจเลยครับนี่ส่วนมือนี่ก็เอาไว้ตรงหลังหัวมันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องวาดมือนะครับ นี่เอาตรงนี้เลยครับแล้วก็เติมรอยยับไปนี่เป็นรอยยับของเสื้อสูทนะแบบนี้เลยนี่พอเอามือวาดตรงหลังหัวแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องวาดมือให้มันเมื่อยนะครับ นี่จากนี้ไว้ก็เป็นเติมรายละเอียดแล้วนี่คือกระเป๋านี่แล้วก็เป็นรายละเอียดของเข็มขัดนะครับเราก็วาดเข็มขัดไปพวกนี้ก็จะเป็นชุดง่ายๆนะเป็นชุดเหมือนกับชุดพนักงานออฟฟิศนะครับก็ใส่ไปเลยนี่คือเข็มขัดปึ๊บประมาณนี้นี่บอกได้เลยว่าผมวาดท่านี้นี่ไม่มีใครวาดท่านี้แน่นอนครับ แล้วเวลาเพื่อนๆวาดตามผมเนี่ยก็อย่าไปบอกใครนะครับว่าวาดท่านี้มาจากช่องผมนะครับ ผมอายเขาครับ นี่ก็เวลาไปบอกเขานี่ก็ไปบอกคนอื่นที่เราวาดแล้วโชว์นะว่าท่านี้คือท่าเต้นโยกย้ายใส่สะโพกนะไม่ใช่ท่าเด้าอากาศนะครับ ถ้ามาอยู่ช่องผมนี่คือท่าเด้าอากาศทันทีเลยนี่ โอ้โหนี่คือเท้านะครับโคตรเฟี้ยวเอาให้มันยาวๆหน่อยนี่ประมาณนี้แล้วนี่คือเท้าก็วาดง่ายๆเลยครับแบบนี้เลยนี่มีส้นนิดนึงโอ้ดูสปีกเกอร์แมนของผมมันบิดท่าครับโอ้โหเฟี้ยวจริงนี่รับรองไม่มีใครเหมือนก่อนจะระบายสีไม้พื้นฐานที่สำคัญที่สุดก็คือรู้จักแหล่งกำเนิดแสงเผื่อใครไม่รู้ว่านี่คือหลอดไฟที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเดินทางมาด้วยความเร็ว 299,792,458 เมตรต่อวินาทีเมื่อแสงอุตสาหเดินทางไกลมาถึงเราก็ต้องให้เกียรติแสงโดยการเว้นไฮไลท์ขาวให้พอเหมาะเพื่อเป็นการต้อนรับแสงฉะนั้นจึงถือว่าเป็นการประหยัดสีตรงไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะประหยัดจริงๆก็ตาม5
ฟังความรู้ดีๆแล้ว เราก็ต้องทำตามประเพณีที่ดีงามด้วย โดยการประหยัดทำการเว้นแสงขาวแล้วระบายซิลเวอร์เกย์รองพื้นชิวๆแล้วใช้สีเด้าอากาศด้วยบลูเกรย์ทับอีกเลเยอร์ให้เนียนเหมือนใช้หลอดไฟประหยัดเบอร์ 5 ไล่เฉดเงาด้วยเซเลเรียนบลูแล้วทับถมด้วยซิลเวอร์จะดูดีมีมิติแดนซ์กระจายเน็กไทสีดำแบล็กอย่างสวยแต่สีไม้สีดำสภาพดูไม่จืดเติมเงาดำในส่วนต่างๆให้สวยมีเสน่ห์ดังใจกระเด้าอากาศโคตรเฟี้ยว